สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเราวิซีพีนะวันนี้มาอยู่ในเกมตัวเกียวกรุงในเวคเคนนิ่งกันนะครับผมวันนี้เป็นคอนเทนต์นะครับรีวิวตัวละครคานิกินะครับพระเอกมาแล้วของเรานะฮะตัวคานิกินี่เป็นตัวแรกของตัวละครธาตุใหม่นะครับผมก็คือธาตุทำลายนะครับผมเป็นธาตุที่สามารถตีชนะทางทุกธาตุในเกมตอนนี้นะครับผมก็คือเกมเรามี5ธาตุเนาะมี3สีปกติแล้วก็แสงมืดนะครับ3สีปกติมันก็จะเป็นวงกลมเนาะชนะกันเป็นงูกินหางนะครับส่วนแสงมืดก็ชนะกันเองนะครับผมก็คือแสงชนะมืดมืดชนะแสงนะครับแต่ตัวของคานิกิเนี่ยคานิกิคือสามารถตีชนะทางทุกตัวแล้วก็อีกฝ่ายเนี่ยตีคานิกิเนี่ยก็คือจะแพ้ทางนะครับเพราะฉะนั้นตัวมันเป็นธาตุใหม่ตัวแรกที่เข้ามาในเกมและเป็นตัวที่โคตรเวอร์ใช้คำนี้เลยว่าตัวแม่งเวอร์มากนะครับมาเริ่มกันที่ลูกบอลที่เป็นบั๊กของเรานะครับอ่าบอกก่อนว่าตัวของคานิกิเนี่ยมันเป็นแท็กอันเทเนาะไม่ใช่ RO นะครับแต่ว่าบัฟของมันเนี่ยมันบัฟให้โดยไม่จำกัดฝ่ายนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยเอาไปเล่นกับ RO ได้ไหมถ้า RO ทีมนั้นไม่ได้ระบุว่าบนสนามทุกตัวต้องเป็น RO ก็สามารถเอาคาเนกิไปเล่นได้นะครับแบบเพิ่มต่อเป็นบัฟที่แบบว่าเพิ่มต่อจำนวน RO ที่อยู่บนสนามอะไรอย่างนี้รอคาเนกิไปเล่นได้แต่ถ้าอ่าตัวไหนที่บอกว่าบนสนามทุกตัวต้องเป็น RO บัฟนั้นจะไม่ทำงานก็ไม่แนะนำให้เอาคาเนกิไปเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเรามาอ่านกันก่อนแล้วก็อันนี้เป็นภาษาไทยผมไม่รู้ว่ามันแปลผิดไหมแต่เดี๋ยวผมจะไปแปลอังกฤษอีกทีหนึ่งถ้ามีสิ่งที่ผิดนะเดี๋ยวผมจะแก้ให้ในหลังคลิปนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีสิ่งที่ผิดก็ยืนยันตามนี้เลยก็คือเอาไปเล่นกับ RO ได้ถ้า RO บนสนามเนี่ยไม่ได้ระบุว่าทุกตัวต้องเป็น RO นะครับผมประมาณนี้มาเริ่มกันที่สกิลลูกบอลนะครับเมื่อมีตัวละครบนสนามใดนะครับได้รับเอฟเฟกต์ควบคุมหรือวีคนะครับจะทำให้ HP สูงสุดของตัวคาเนกิเนี่ยเพิ่มขึ้น 3%ตัวละครบนสนามมันไม่ได้ระบุฝั่งเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเมาทั้ง2ฝั่งนะครับผมทำให้คาเนกิเนี่ยมันสร้างวีคแล้วได้ให้ Max HP เนี่ยสูงสุดก็คือ 12%นะครับก็คือ4ตัวเนาะแล้วก็ฟื้นฟู HP ให้คานิกิด้วย 4%นะครับของ HP สูงสุดหากผู้ที่รับเอฟเฟกควบคุมหรือวีคเนี่ยเป็นศัตรูนะครับผมจะลบเอฟเฟกโล่และบัฟทั้งหมดของตัวละครนั้นๆนะครับผมก็ประมาณก็ถ้าใครโดนวีคก็โดนลบโล่ง่ายๆเลยนะครับใครโดนวีคเป็นลบโล่เนาะถ้าเป็นศัตรูแต่ถ้าเป็นทุกตัวบนสนามเนี่ยคานิกิอันนี้ก็น่าจะได้นะอันนี้น่าจะเป็นทุกตัวบนสนามแหละนะครับสังเกตว่าตัวมันเนี่ยแค่บอลก็โกงแล้วนับทุกตัวบนสนามแต่ข้อเสียมีแค่ศัตรูนะครับง่ายๆเลยต่อมาเริ่มกันที่เอฟเฟกต์กดการ์ดอันนี้คืออย่างข้อเสียเดียวที่ผมเห็นเลยก็คือมันเป็นตีเดียวนะครับผมซึ่งถ้ามันตีหมู่มันจะโกงไม่มีใครหยุดมันได้แล้วนะครับสร้างดาเมจซูเปอร์กลาหลนะครับ540%นะครับให้กับเป้าหมายซึ่งซูเปอร์กลาหลเนี่ยก็คือแอคแท็กของสกิลนี้เพิ่มขึ้น 60%นะครับความเสียหายที่สร้างแก่ศัตรูที่มีค่าวีคหรืออยู่ในสถานะวีคเนี่ยก็คือมี1เม็ดหรือหัวโยกแล้วก็ตามนะครับเพิ่มขึ้น 80%แล้วก็ทำให้เป้าหมายติดสตันด้วยนะครับก็อันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เทสเนาะแต่คาดว่านะครับตีตัวที่มีเม็ดวีคเนาะก็หัวโยกนะครับเพราะติดสตันแต่ถ้าตัวละครนั้นมีการดีบัฟนะครับก็การดีบัฟแดงเนาะหรือว่าการสถานะก็ไม่น่าสตันได้นะครับผมไม่ใช่การสถานะกันซีนะครับผมต่อมาก็คือเอฟเฟกของ0 ดาวนะครับหลังจากที่ตัวละครฝ่ายศัตรูใช้สกิลแอคทีฟนะครับตัวของคาเนกิเนี่ยจะได้รับจ้องเขม็งนะครับถ้าจ้องเขม็งครบ3ชั้นนะครับจะลบเอฟเฟกโล่ทั้งหมดเลยของศัตรูนะครับผมแล้วก็กระโดดกบนะครับดาเมจ220%นะครับใส่ศัตรูทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งไอ้ท่ากระโดดกบนี้ผมบอกเลยว่าแรงมากนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยจะลบเอฟเฟกจ้องเขม็งของตัวคาเนกิออกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เมื่อสร้างเอฟเฟกควบคุมหรือวีก็คือเมื่อทำให้ศัตรูหัวโยกได้นั่นแหละไม่ว่าจะกดการ์ดหรือกระโดดกบนะครับจะทำให้สกิลของคานิกิเนี่ยมันอัพเลเวล1ครั้งนะครับจำกัดทำงานได้1ครั้งต่อเทิร์นนะง่ายๆเลยก็คือเน้นใช้สกิลของคานิกิทำให้อีกฝ่ายหัวโยกนะครับเพื่อที่จะได้อัพแรงเนาะประมาณนี้นะครับส่วนท่ากระโดดกบนี่เป็นท่าที่แรงมากนะครับก็คือ
ทุกๆ HP ของตัวเองที่ลดลงนะครับจะทำให้อัตราคริของการโจมตีนี้เพิ่มขึ้น 6% นะครับความเสียหายคริเพิ่มขึ้น 1.5 และความเสียหายที่สร้างเพิ่มขึ้น 2%คือยิ่งเลือดลดเยอะยิ่งแรงมากนะครับสกิลนี้จะไม่กระตุ้นเอฟเฟกต์ดูดเลือดก็คือถ้าฮานิกิใช้สกิลนี้นะครับจะไม่ดูดเลือดเข้าตัวเนาะแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ 130% ของอัตราดูดเลือดคือใส่ดูดเลือดเพื่อไม่ดูดเลือดง่ายๆครับใส่ดูดเลือดเพื่อให้แรงขึ้นไม่ได้ใส่ดูดเลือดเพื่อให้ดูดเลือดตัวมันแบบมีแต่ความอีหยังว้ามากนะครับพออ่านเนี่ยต่อมานะครับเอฟเฟกต์1 ดาวค่าสถานะทั้งหมดนะครับเน้นว่าทั้งหมดนะครับไม่ใช่ความสามารถพื้นฐานเพราะฉะนั้นมันคือออ สแตทของฝ่ายเรานะเพิ่ม 12% และไม่ระบุฝ่ายด้วยนะครับผมและค่าสถานะที่เกี่ยวกับการโจมตีนะครับรวมถึงความเสียหายที่ตัวคานิกี้ได้รับนะครับจะเพิ่มขึ้นอ่า ไม่ได้รับขออภัยความเสียหายที่ตัวคานิกี้สร้างนะครับผมจะเพิ่มขึ้น 16% เมื่อนะครับตัวละครฝ่ายเราได้รับความเสียหายจะได้จะทำให้ HP สูงสุดของเป้าหมายเพิ่มขึ้น 5% 1เทิร์นสูงสุดได้3ครั้งมาสรุปใหม่คือ1เพิ่ม all stat 12% ให้ฝ่ายเราโดยไม่สนแท็กนะครับไม่มีข้อจำกัดเลย2นะครับเพิ่มความสามารถด้านการโจมตีรวมถึงความเสียหายที่คานิกี้สร้างเนี่ยเพิ่มขึ้น 16%ถ้าง่ายๆเลยนะครับด้านดาเมจโดยเฉพาะเนาะคานิกี้เพิ่มความสามารถด้านการโจมตี 28%นะครับแล้วก็ความเสียหายที่สร้างเพิ่ม 16%นะครับแล้วก็อย่างที่3นะครับเมื่อตัวละครฝ่ายเรานะครับโดนโจมตีนะครับไม่ว่าจะจากแอคทีฟหรือแพสซีฟเนาะจะทำให้ HP สูงสุดของตัวละครนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้น 5% 1เทิร์นนะครับสูงสุดก็คือ3ครั้งก็คือ 15%เยอะมากนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์2ดาวนะครับตอนแรกเราจะไม่ค่อยพูดเอฟเฟกต์2ดาวเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างวีคนะครับแต่ของคานิกี้เนี่ยก็นั่นแหละครับเมื่อสร้างวีคนะครับจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มดาเมจที่สร้างแก่ตัวเองซึ่งมันสร้างง่ายมากนะครับต่อไปเอฟเฟกต์3ดาวนะครับผมเมื่อเริ่มเทิร์นฝ่ายเรานะครับหากตัวละครฝ่ายเรามี HP ต่ำกว่า 50% นะครับผมจะลบล้างดีบัฟแล้วก็เอฟเฟกต์วีคนะครับของตัวคานิกี้ก็คือมันเอาไว้สู้คานิกี้ด้วยกันนั่นแหละเวลาเราโดนหัวโยกคานิกี้ก็จะล้างเอฟเฟกต์วีคของตัวเองได้แต่ว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเลือดต่ำกว่า 50% นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์สิ้นหวังนะครับเป็นเวลา1เทิร์นเมื่อได้รับความเสียหายนะครับหากตัวเองมีเอฟเฟกต์สิ้นหวังอยู่จะดูดซับ 50% ของความเสียหายที่ได้รับนะครับเมื่อจบเทิร์นฝ่ายเราครั้งถัดไปนะครับอ่าจะได้รับความเสียหายอีกครั้งที่เท่ากับปริมาณที่ดูดซับไว้ก็คือเอาง่ายๆมันเก็บดาเมจไว้ได้1เทิร์นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะโดนดาเมจคือมันไม่ได้ลดนะครับมันแค่เก็บไว้มันถามว่ามันเก็บไว้เพื่ออะไรเพื่อที่จะไประเบิดนะครับแล้วก็ไปกระโดดกบแล้วก็จะแรงมากเพราะว่าเลือดมัน0%เนาะเพราะฉะนั้นดาเมจเนี่ยมันจะแรงขึ้น20%นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรแรงขึ้นเยอะมากนะครับก็2%ใน100เนาะถ้าเลือดเหลือ0นะครับก็แรงขึ้น20%ทุกอย่างนะครับความการความอัตราคริความเสียหายคริความเสียความสามารถที่ความเสียหายที่สร้างเพิ่มขึ้นลิ้นพันนะครับสกิลมันเยอะมากก็ประมาณนี้ก็คือเอฟเฟกต์3ดาวเนี่ยเน้นว่าต้องมีตัวละครที่ต่ำกว่า 50% นะครับผมเพื่อที่ตัวของคาเดกิจะได้ล้างวีคให้ตัวเองได้นะครับแล้วก็ได้รับสิ้นหวังเนาะสิ้นหวังก็ไม่ใช่การที่ลดดาเมจนะครับเป็นการดูดซับไว้แล้วก็เมื่อจบเทิร์นฝ่ายเราในเทิร์นหน้านะครับดาเมจที่ดูดซับไว้ก็จะเข้าตัวคาเนกิเองเพื่อที่จะทำให้ทำดาเมจครั้งสุดท้ายก่อนตายประมาณนี้นะครับผมซึ่งสิ้นหวังเนี่ยเรามาดูกันนะครับดึงการโจมตีทั้งหมดมาที่ตัวเองนะครับและลดความเสียหายที่ได้รับและรวมถึงความเสียหายเพิ่มเติมลง 20% และยังมีภูมิคุ้มกันต่อดีบัฟและเอฟเฟกต์วีคหมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวมันเนี่ยไม่เหมือนฮิเดะเนี่ยคือลดให้เพื่อนที่พลังโจมตีเยอะที่สุดเนาะแต่ตัวของคานิกิเนี่ยคือสิ้นหวังเนี่ยมันดูดมันโล่นะครับมันยั่วยุให้อีกฝ่ายมาตีคานิกิตัวคานิกิเนี่ยจะได้โดนดาเมจเบาลงนะครับไม่ใช่เพื่อนนะครับคำว่าดูดซับนะไม่ใช่เพื่อนนะคือตัวคานิกิเนี่ยได้รับดาเมจเบาลงนะแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับเน้นย้ำว่าไม่ได้โดนดาเมจเบาลงสมมติดาเมจเข้ามา100นะครับลดความเสียหายลง 20% หมายความว่าคานิกิเนี่ยจะโดนดาเมจ 80% นะครับผมแล้วก็ถ้าคานิกิมีสิ้นหวังนะครับจะดูดซับดาเมจ 80% นะครับผม
ก็คือ 40% ครึ่งหนึ่งของ 80% นะครับโดดดาเมจมา 40%ไม่ใช่ 40%ค่าดาเมจเข้าดาเมจเหลือ 80 เนาะดาเมจเหลือ 80 นะครับดูดซับมา 50 ก็เท่ากับว่าดาเมจที่คาเนกิดูดซับมาเนี่ยจะมี 40 นะครับแต่ว่าดาเมจที่โดนก็ยังโดน 80 อยู่นะครับประมาณนี้แล้วก็ถ้าสมมุติจบเทิร์นหน้านะครับคาเนกิก็จะโดนดาเมจเพิ่มอีก 40%นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นมันดาเมจที่โดนเนี่ยมันจะดูเยอะกว่าความเป็นจริงแต่ว่าในเทิร์นที่เราโดนเนี่ยมันมีลดดาเมจทำให้มันตายยากและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำดาเมจครั้งสุดท้ายซึ่งมันแรงมากๆนะครับนี่ครับการลบล้างก็เหมือนกันกับท่าโดดกบ1 ดาวเนาะเพราะฉะนั้นจากที่อ่านสกิลจะรู้สึกว่ามันสกิลมันตัวมันวุ่นวายมากนะครับเน้นหลักๆเลยคือยืนทำดาเมจโง่ๆครับมีซับพอร์ตเพื่อนมีแทงค์ให้เพื่อนแล้วก็มีทำดาเมจหมู่มีติดวีมีลบโล่คือตัวมันเป็นทุกอย่างให้คุณแล้วสำหรับอันเทคุนะครับมาเราจะมาเทสในอารีนากันนะซึ่งทีมที่ดีที่สุดเนาะเท่าที่ผมเทสมานะครับคือทีมนี้นะครับผมก็คือเราเอาโทกะปีใหม่ออกเลยนะครับแล้วก็คานิกิ1 ปีก็โดนแทนด้วยคานิกิตัวใหม่นะครับผมถามว่าทำไมเราไม่ใช้โทกะปีใหม่โทกะปีใหม่เนี่ยมันเป็นดาเมจหมู่เนาะการที่ไม่มีเฟรมวิงอยู่บนสนามเนี่ยมันทำให้ดาเมจมันลดลงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเราใช้ฮิเดะมาเพื่อเร่งดาเมจเดี่ยวของ2 ตัวนี้เนาะทำให้มันสามารถปิดสักตัวหนึ่งได้ง่ายขึ้นนะครับประมาณนี้ส่วนตัวซับก็ตามที่คลิปที่แล้วที่ผมเคยลงเนาะใช้เป็นตัวจับมือแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยเน้น CP แล้วเอาตัวจับมือมามีประโยชน์กว่านะครับถ้าเราไม่กดไม่เจอใครก็น่าจะต้องเหมือนเดิมนะครับก็คือเราจะไปเทสกับไอดีองชายนะครับผมคือตัวมันผมบอกเลยว่าเป็นตัวก๊อตที่ควรมีนะครับผมต่อให้เล่น RO ผมก็มองว่าถ้าเราไม่ได้เล่นตัวที่บังคับว่าจะต้องเป็นแท็ก RO หมดคานิกิมันก็เอาไปเล่นได้นึกออกไหมครับคือตัวมันค่อนข้างที่จะ OP มากนะครับแล้วผมบอกเลยว่าท่านเลเวลการ์ดเท่ากับตัวของโทกะนะครับแรงกว่าโทกะแสงอีกนะครับตัวมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นข้อสังเกตเลยข้อควรระวังเลยก็ว่าได้เนี่ยข้อคานิกิตีก็จะติดวีค1 เม็ดเห็นไหมครับมันติดวีคง่ายมากเลยนะครับข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งของคนที่เล่นอันเทคุนะครับอย่าให้ชามของเฟรมวีนะครับไปติดที่โทกะแสงเด็ดขาดเพราะว่าโทกะแสงเนี่ยมันมีอมตะเนาะแต่ถ้าคุณมียั่วยุอยู่บนหัวเนี่ยมันจะมีคนที่เขามีแท็กติกตีเนี่ยกระโดดกบเห็นไหมกระโดดกบคือมันโดดแรงมากมาต่อนะครับอย่าพยายามให้ไปติดที่ตัวของโทกะแสงเนาะเพราะว่าตัวแท็กติกนะครับตีตัวยั่วยุตายทันทีมันมีบางหลายคนส่วนมากจะมีใส่กันนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้คุณเป็นอมตะแต่ว่าถ้าคุณมียั่วยุอยู่บนหัวเนี่ยแท็กติกมันจะตีทะลุนะครับเพราะว่ามันไม่สนเงื่อนไขความเป็นอมตะเพราะฉะนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะครับห้ามเด็ดขาดเลยเอาตัวยั่วยุมีตัวของขออภัยตัวอมตะมีตัวของยุเนี่ยห้ามเลยนะครับมาเรามาเจออาโรกิรินะครับเราเก็บฮิเดะก่อนเลยครับตัวปัญหาแล้วก็เล็งตัวของอายาโตะนะครับมาดูดาเมจกันครับสังเกตว่าดาเมจเยอะมากนะครับ3,200,000นี่คือ RO ที่ได้รับการอัปเกรดโดยมีทัทละแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคือมันแรงเวอร์เลยครับทีมตอนนี้อันเทดูดาเมจมันเกือบเท่าโทกะขั้น3นะครับผมเดี๋ยวจะมีโดดกบอีกนะครับฝ่ายตีครบ3 ครั้งแล้วก็ได้โดดกบจ้องเขม่งครบ3 ครั้งเนาะตีครั้งที่1จ้องเขม่งตีครั้งที่2จ้องเขม่งตีครั้งที่3จ้องเขม่งกระโดดกบปับ5 ล้านอันนี้คือเลือดเกือบเต็มหลอดมันโดดไป5 ล้านครับไม่ได้อยากจะหยาบนะครับแต่บอกว่าอยากจะบอกว่าไปเล่นกับตัวมันเวอร์มากครับผมบอกเลยตัวมันเวอร์มากนะครับที่ผมเคยตีต่างตรงเอโตะไว้เนาะเอโตะเนี่ยมันสามารถสู้ทีมนี้ได้แต่นะครับทุกอย่างต้องเหนือกว่าอันเทคุนะครับ4 ข้อที่ผมเคยพูดไปเนาะ
ต้องเหนือกว่าอันเทคุทั้งหมดเลยนะครับไม่เช่นนั้นผมบอกเลยว่าสู้อันเทคุไม่ได้นะครับไม่ได้แน่นอนทุกอย่างต้องเหนือกว่าอันเทนะครับแต่ตอนนี้ต่างชาติเนี่ยจะเริ่มสู้ได้แล้วเพราะว่าการมาของอายาโตะ 1.5 ปีนะครับตัวของอายาโตะโอ้เหมือนกับว่าเขาจะมีแท็กติกตีสวนนะครับก็มีแท็กติก LR นะครับตีสวนการมาของอายาโตะ 1.5 ปีเนี่ยมันทำให้ทีม RO กิริเนี่ยเก่งขึ้นมากนะครับแต่ว่าเซิร์ฟเรามันไม่ได้รัดมาเนอะเพราะฉะนั้นก็ทำใจครับจ้องกระหมิงโอ้หัวโยหัวโยอันนี้เราจะวางวีคไม่ได้เอ้าวางวีคได้เอ้ามีรางวีคด้วยเอ้านี่ผมอ่านสกิลผิดเลยนะครับเนี่ยหัวโยกไปโนโรหายหัวโยกเฉยอันนี้คือเราเล่นแบบยื้อๆเลยล่ะแล้วดูดาเมจที่มันทำเยอะมากครับ4 ล้าน3 5 ล้านเนี้ยยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงครับแรงมากนะครับพระเอกครับพระเอกมาแล้วของจริงครับพระเอกจริงๆของเรื่องด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นยอมเขาไปก่อนครับตอนนี้อันทีครับช่วงเวลาของเขามันช่างยาวนานซะเหลือเกินนะครับในสายตาทีมอื่นประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเล่นสัก2-3 ตาแล้วกันนะครับคาเนกิใหม่ผมบอกเลยว่าใครเป็นเมนันเทก็ดีใจด้วยครับคุ้มค่าที่จะลงทุนแบบสุดๆหาอะไรที่เปรียบเราจะตีอายาโตะไปก่อนนะครับเราไม่ใช้คาเนกิเนาะเพราะว่าคาเนกิเป็นแค่ขั้น1นะครับโทกะแสงเนี่ยต่อให้เป็นโดนหลุมดำนะแต่ถ้าขั้น3เนี่ยดาเมจมันก็ยังแรงนะครับผมเอ้ยมีตีสวนด้วยเหรอทำไมเดี๋ยวนี้ขยันตีสวนจังอะระวังหมดครับผมบอกเลยว่าคือมันเป็นเป้าเดียวอะดีแล้วนะครับผมเพราะถ้ามันตีหมู่เนี่ยแล้วมันแรงขนาดนี้เนี่ยโทกะแสงมันก็จะทำแพสซีฟยิงไหลไปเรื่อยๆนะครับมันดีแล้วเดฟออกแบบมาดีแล้วนะครับถ้าไม่อยากให้มันโกงเกินไปเป็นแบบนี้ดีที่สุดแล้วนะครับผมก็อีกสักตาหนึ่งแล้วกันเนาะคลิปมันจะยาวไปนะครับโดยรวมแล้วก็ก๊อตครับเทียร์ก๊อต100%นะครับถ้าใครอยากให้ผมจัดเป็นเทียร์ลิสต์แต่ละแท็กแต่ละองค์กรก็บอกได้นะครับผมไปเจอเว็บมาแล้วที่เอาไว้จัดเทียร์ลิสต์นะครับเดี๋ยวจะทำให้อันนี้เราเจอเป็นบอทเนาะเราก็ตีให้มันเสร็จไป11 ล้านตีบอทตัวเดียวคือมันบูทเพื่อนน่าเกลียดไปครับมันบูทแบบออลสเตตทุกตัวไม่มีแท็กมันบูทได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปตีกระต่ายลองไปตีกระต่ายเพราะว่ากระต่ายมันอีกฝ่ายมันได้วีโดนวีง่ายครับลองไปตีกระต่ายดูประมาณนี้นะครับผมก็สรุปสั้นๆครับเทียร์พระเจ้าครับขึ้นที่1โนน1ไปเลยครับแซงทุกตัวที่เคยอยู่เทียร์ก๊อตมาก่อนแซงไอโทกะแซงด้วยครับแซงขึ้นไปเลยนะครับอุตาแซงฮิเดะโดนตบมันขึ้นที่1ไปแล้วนะครับมันไม่มีตัวมาแก้มันแล้วนะครับยกเว้นคนที่จะเป็นเมน RO แล้วก็มีเอโตะนะครับผมสำหรับตัวละครนี้นะฮะประมาณนี้เนาะก็คือสุ่มเถอะครับสุ่มเถอะครับอย่างน้อยก็6 ดาวครับเพราะว่าความสามารถมันถ้ามันไม่ได้แปลผิดพลาดนะครับก็คือมันอยู่ได้ทุกฝ่ายนะครับแต่ตัวละครมันเองเนี่ยเป็นอันเทคุนะครับประมาณนี้นะกันสำหรับคานิกิตัวใหม่นะครับผมส่วนคลิปหน้าก็จะเป็นตัวของ
คลิปเอโตะแล้วนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ